ดีครับสวัสดีครับเมื่อวานออนแอร์ EP 3ได้ดูปะดูย้อนหลังอ่ะเป็นไงบ้างกระแสเป็นไงบ้างคะโอ้ขนาดเราไม่ได้ดูอ่ะคือเราอ่ะกินข้าวอยู่ไม่ได้ดูสดแต่ว่าที่แท็กมาเนี่ยแอบเข้าไปเปิดดูเหมือนกันเป็นไงบ้างทำไมพี่เมย์เล่นใหญ่ขนาดนั้นนะอะไรเงี้ยก็เลยรำคาญพี่เมย์อะไรเงี้ยเยอะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยแบบพี่เมย์น่ารักพี่เมย์กุ้งกิ้งอะไรเงี้ยมีแบบพี่เมย์ร้อยมีมไหมไม่มีครับพี่เมย์เนี่ยจริงๆอายุร้อยแล้วอายุน้อยร้อยมีมไม่จริงมันเป็นเรื่องไม่จริงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เมย์เป็นคนมีไม่เยอะเท่าไหร่แล้วคะขอมีมหนึ่งไม่มีขออันหนึ่งไม่มีหลอกมาจนได้แท็กซีนพี่มีมาไหนใครได้เมื่อกี้ใครได้ซีนเมื่อกี้หลอกมาจนได้น้องทันเป็นไงบ้างคะใน EP 3ครับหมายถึงเราคิดเล่นฟีดแบ็กก็เห็นว่าแบบผู้ชมก็เริ่มอินกับเรื่องแล้วก็แบบเฮ้ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อแบบว่าพี่เมธอย่างนี้จริงไหมอย่างนี้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยมีคำถามนี้จริงไหมคืออะไรมันมีเยอะอะแต่ว่ามันบ่อยอ่ะไม่ได้บ่อยมันมีเยอะแต่ว่าใช่มากไม่แต่ว่ามันมีคำถามที่แบบว่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องว่าแบบเฮ้ยจะไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเริ่มอินเราเริ่มมีเบาะแสขึ้นแล้วไหมใช่เพราะว่าเราจะเริ่มตามหาแล้วเบาะแสอะไรบ้างมาเราผัดกันตอบดีกว่าเสียงซอครับเบาะแสตอนต่อไปก็คือเสียงซอครับครับไม่ในที่ผ่านมาไง1-3เนี่ยไล่จาก EP 1แล้วเริ่มรู้อะไรบ้างแบบ EP 1รู้ว่าพี่เมธวิญญาณมีสีแดงใช่ EP 1สีวิญญาณ EP 2เป็นซึ่งวิญญาณสีแดงเนี่ยมันยังไงวิญญาณสีแดงก็คือไม่ได้ตายเพราะยังไม่รู้สาเหตุการตายของตัวเองวิญญาณสีแดงก็คือไปยืนท้ายรถแล้วไฟแดงไม่ใช่มีความเป็นไปได้ว่าไฟเบรกรถมันเก่าสาดได้รถมันเก่าไฟไม่แรงแล้วจริงๆอ่ะอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้แล้วทันอ่ะเห็นไปเองเพราะว่าไฟเบรกมันแบบสาดเข้าหาผมเป็นคนมีเซนนะพี่ต้องเชื่อในเซนผมสิไม่ก็คือทันอ่ะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยวิญญาณพี่เมธเป็นสีแดงอะไรเงี้ยแต่จริงไม่ใช่มันคือไฟเบรกนะฮะครับแผลเก่งเหมือนกันก็ได้เบาะแสต่อไปคืออะไร EP 2มีข้อมือป่ะใช่ EP 2ไปมหาลัยแล้วเดินตามเด็กผู้หญิงไม่ที่บอกว่าที่เคยเรียนที่นี่ใช่เดินตามก่อนแล้วก็ไปไม่ไปเรียนที่นี่ใช่ก็เหมือนได้มหาลัยแล้วก็เริ่มรู้ว่าแบบเหมือนตัวเองเคยอยู่ที่นี่แล้วก็อะไรต่อคะแล้วพอมา EP 3ก็เป็นวิทยานิพนธ์ชื่อยาวมากแม้แต่ตอนท่องบทก็จำไม่ได้จริงขออีก1 รอบเลิกลักอะไรนะวิกฤตฟองสบู่แตกมันยาวจริงๆนะเครียดแล้วล่าสุดที่เรารู้เลยเบาะแสล่าสุดไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลตอนจบที่หัวแตกที่ทันหัวแตกแล้วเห็นมีรถพยาบาลมาจอดใช่พอรถพยาบาลมาจอดเสร็จเหมือนมีผู้ป่วยโรคหัวใจพอดีที่เป็นโรคเดียวกับพี่เมธแล้วเขาวิ่งเข้าไปทันก็เลยแบบเฮ้ยตกใจแล้วก็วิ่งไปขอข้อมูลแต่เขาไม่ให้ใช่ก็คือโรงพยาบาลแล้วเราก็มีตัวช่วยก็คือเราเห็นเพื่อนคุยกับพยาบาลครับผมเบาะแสก็มีไปแล้วโคนันก็ต้องทำงานกันหน่อยนะคะตอนนี้นะคะโอ้โหบอกเลยว่าที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยบอกเลยว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นนักสืบยิ่งกว่าคนแสดงอีกอ่ะใช่คือจริงๆนะคือแบบว่าในคอมเมนต์ในแท็กมาคือแบบทุกคนมีความอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยได้เบาะแสมาแล้วอ่ะมันจะยังไงต่อไปใช่หลังจากนี้เราจะได้เจออะไรบ้างหมายถึงว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาให้เราแบบเฮ้ยบอกเลยว่าหลังจากเนี้ย EP ต่อไปมันจะมีความเข้มข้นของเนื้อเรื่องมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าความทรงจำของพี่เมธจะกลับคืนมาเรื่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆพี่เมธอาจจะไม่ใส่เหมือน EP แรกๆนะซึ่งจริงๆแล้วพี่เมธก็ไม่เคยใส่เลยจริงๆพี่เมธใส่พี่เมธน่ารักพี่เมธกับสิงโตนี่ต่างกันไหมคะน้องต่างมากเลยครับให้น้องตอบครับพี่เมธกับสิงโตต่างกันไหมผมว่าก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะเวลาพี่สิงห์ที่แบบ
มันจะมีบางโมเมนต์ที่พี่สิงห์เขาชาร์จพลังงานมาเต็มจริงๆอ่ะแบบได้นอนมาเยอะอะไรเงี้ยพี่สิงห์จะalertเป็นพี่เมธเลย ก็คือเขาจะมีความเป็นพี่เมธเลย แต่ตอนเนี้ยพี่สิงห์กำลัง ง่วง energy กำลังจะหมดครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบ ครับอีกแล้วจ้า แต่ความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะในเรื่องนี้เนี่ยมันมีความพิเศษแต่ละ EP คืออะไรคะ เพลง เพลง เขาเรียกว่าอะไรนะเพลง เครดิต end credit เพลง end credit เพลงตอนท้ายสุด เนี่ย แต่ละ EP เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมจะเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆ อย่างเพลงที่ผ่านมาก็มีเพลงอะไรนะ ที่ EP ล่าสุดเป็นไม้พิเศษปะ ใช่ ใช่ แล้วก็เพลงก่อนหน้านั้นเขาชื่อเพลงอะไรนะ เอา EP แรก ฝันไปหรือเปล่า ปันไปหรือเปล่า ผ่านไปหรือเปล่า แล้วก็ เพิ่งเข้าใจ มี2เวอร์ชันมีเวอร์ชัน Director Cut ด้วยจำได้ EP อืม 2 EP 2พี่ออฟบ่นอยู่ว่าแบบอยากใช้อันนี้มากเลย แต่ว่า ไม่ได้ มันพี่เมธดันตายก่อน ซึ่งพี่สิงโตร้องได้ทั้งหมดไหมคะ ไม่ถึงกับทุกเพลงครับ แต่ว่าจะคุ้นหูทุกเพลงเลย อ๋อ โดยเฉพาะเพลง My พิเศษก็คุ้นมาก แล้วก็เพลงพี่มอสก็เอาจริงๆก็ร้องได้ แต่พามาที่น้องโอม อันนี้ ค่ะ พี่คุยอะไรกันครับ แรงมาก แต่เราไม่รู้จักจริงๆนะ อ๋อ จริงๆถ้าไม่ได้มาเล่นเชงเม้งอ่ะผมก็จะไม่มีโอกาสได้รู้จักเพลงพวกนี้เลยอ่ะ ไม่ต้องอะไรมากแค่วันนี้เพลงพิเศษราตรีแล้วน้องไม่รู้จักก็รู้แล้วว่าอายุห่างกันขนาดไหน โอมลูก แต่ตอนพี่ร้องมาผมเหมือนคุ้นๆนะ มันก็ควรจะคุ้นแหละ มาถึงคำถามจากแฟนคลับค่ะ ที่ส่งเข้ามาทางโซเชียลของ JMTV นะจ๊ะ อันนี้เป็นทางInstagram ก่อนเดี๋ยวให้พี่สิงห์น้องโอมอ่านคำถามแรก และต่อ แล้วตอบเหรอครับ ครับ ใช่ นึกว่าจะถามมาเลย ทำไมเมฆกอดทันตอนเด็กไม่ได้ แต่ตอนโต ไม่ใช่สิคำถามใน Instagram นี่ ทำไมพี่เมธต้องวิ่งไม่ยอมหายตัว แล้วทำไมพี่เมธถึงนั่งโซฟาได้ เอาคำถามอันที่สองก่อนนะ ว่าทำไมพี่เมธถึงนั่งโซฟาได้ เอาแล้วพี่เมธนั่งโซฟาไม่ได้ไงอะ แล้วก็แบบ แล้วทำไมพี่เมธถึงนั่งโซฟาไม่ได้อะ ก็กำแพงยังทะลุเลย อ๋อหมายถึงว่าถ้านั่งโซฟาแล้วจะตกลงไปอยู่ที่พื้นอะไรเงี้ย ใช่ พี่เมธไม่ต้องยืนอยู่บนพื้นแล้วพี่เมธล่วงลงไปนู่นเลย จริง อันนี้จริง อันนี้จริง มันตันไงโซฟามันตันมันก็เลยนั่งได้ถ้าโซฟาลงตัวมันก็จะนั่ง แล้วจริงๆอ่ะพี่เมธทำไมพี่เมธต้องวิ่งทำไมไม่ยอมหายตัวจริง ๆ เห็นในที่แอดมินลงเมื่อวานใช่ไหมครับ ที่พี่เมธลองแบบไหลอ่ะเห็นใช่ไหมครับว่ามันช้า แล้วถ้าเกิดว่าเขาวิ่งกันไปถึงนู่นแล้วพี่เมธอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไปไม่ทันเขา EP หน้าก็ยังหนีไม่ทันเขาครับเอาจริงๆเปล่าจริง ๆ คือเหตุผลจริง ๆ คือเมื่อก่อนก่อนที่พี่เมธจะตายเนี่ย พี่เมธเป็นโรคหัวใจเพราะฉะนั้นพี่เมธจะไม่ค่อยออกกำลังกายไม่มีโอกาสได้วิ่งเล่นเหมือนคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ได้รับบีฟมาตอนถ่ายทำคือพี่เมธเนี่ยจะมีความสุขกับการได้วิ่งเล่นเหมือนคนปกติทั่วไปมากๆครับผมเพราะฉะนั้น มีเหตุผล เพราะฉะนั้นตอนที่ทันหรือว่าเพื่อนๆวิ่งกันหรือว่าซ่อนอะไรเงี้ยพี่เมธจะมีความรู้สึกว่าสนุกมากมีความรู้สึกเหมือนตัวเองได้เล่นเหมือนตอนมีชีวิตอยู่ที่ตอน ไม่มีโอกาสได้ ใช่ ทำ ตอนมีชีวิตอยู่ไม่มีโอกาสได้ทำ คำถามข้อต่อไปค่ะ สิงโตรู้สึกยังไงกับคลิปจินนี่จะ น่ารักไหมได้ดูไหม ผมรู้นะครับว่าแอดมินคนไหนตัด แรงมากแม่ นั่งอยู่นี่ด้วย คลิปไหนอ่ะ เอา ที่ไปอยู่หลังครูปะ ใช่ อ๋อตอนนี้พี่ส่งพี่ตอนนี้พี่สิงห์ไปอยู่หลังคุณครูแล้วทำอย่างนี้ใช่ไหมที่ผมสอบอยู่อ่ะ ถามก่อนจินนี่จ๋ารู้ไหมแปลว่าอะไร ไม่รู้ครับทำไมวันนี้ผมไปไหนแล้วเขาถามผมรู้จักแล้วผมไม่รู้จักอะไรสักอย่าง เพลงจินนี่จ๋าคือเพลงที่ดัง อม มาก อม ในยุคนึง สอนมาได้เลยกินแก้วโอ้โอเคเข้าไป เรื่องอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ สอนมาได้เลยกินแก้ว เดี๋ยวว่าพูดผิด ทำไมอ่ะ เป็นไงบ้างคะก็เห็นคลิปประทับใจไหมจ๊ะแคบได้มีมีกแล้ว บอกเลยว่า เดี๋ยวแอดมินเดี๋ยวได้เจอกันแน่
ข้อต่อไปจ้า ถ้าน้องโอมกับพี่สิงห์เป็นพี่น้องกันจริงๆ จะทำอะไรเป็นอย่างแรก เกรดเทอมนี้เป็นไง โอ้โหทำไมดุอย่างเงี้ย ไม่ก็เราคือเข้าใจป่าว่าเรารู้สึกว่าเรากับการเป็นพี่เนี่ยเราต้องแบบดูแลน้องในพาร์ทหลายๆในหลายๆพาร์ทก็เพราะงั้นอันดับแรกเลยการเรียนเกรดเทอมนี้เป็นไง ก็ เห็นบ่นว่าเกรดตกถูกปะ ไม่ตกครับเกรดยังไม่ออกเลย ไม่ที่ผ่านมา ก็นิดนึง แสดงว่าอันนั้นโกหกเหรอ ไม่โก็ผมความจริง ความผิดร้ายแรงกว่า พี่สิงห์ดูอ่ะทำไมพี่สิงห์ดูอ่ะ ดูอะ ไม่เพราะจำได้ว่าครั้งล่าสุดเหมือนเตือนน้องไปว่าเทอมหนึ่งอ่ะตอนปีหนึ่งอ่ะทำเกรดดีๆนะเพราะว่าทำเกรดง่ายอยู่เพราะงั้นอ่ะทำเกรดดีๆนะไม่ทันแล้ว ฟัง พี่ ปะเนี่ย กรดมันไม่ดีแล้ว ฟังครับทะลุออกไปแล้วครับเดี๋ยวเอา ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นพี่น้องกันแบบจริงจังๆอยู่บ้านเดียวกันเมื่อไหร่ปุ๊บเอาเกรดเทอมนี้มาดู น้องโอมล่ะ ถ้าพี่สิงห์เป็นพี่เหรอครับ จริงๆจะทำอะไรเป็นอย่างแรก ต้องถามว่าตอนไหนก่อน ถ้าเกิดว่าออกมาจากท้องแม่อย่างเงี้ย โอ้ย ก็จะแบบว่า ลืมตามองพี่สิงห์ก่อนเป็นอย่างแรก เอาที่มันรู้ความ หรอนี่รู้ความ หรอเราเกิดมาเราลืมตามองได้เลยเหรอ สมมติ จริงเหรอ สมมติว่ามองได้อย่างแรก เอาใหม่ เฮ้ยสิงตกวิทย์ว่ะ คนนะไม่ใช่ลูกนกที่ยังลืมตาดู โอ้ยมันคนเราต้องลืมตาก่อน อ๋อเหรอเฮ้ยจำเป็นลูกหมาลูกแมว ไม่ใช่แมวไหมที่จะแบบต้อง รอครบ7 วันแล้วก็ลืมตา จำเป็นลูกหมาลู น้ ก อง แม โอ ว มจะ ถ้าพี่สิงห์เขามาขอดูเกรดผม ถ้าพี่สิงห์เป็นพี่ชายผมก็ ไม่ยึดคำถามยึดคำตอบตัวเองอย่าเอาคำตอบผมไปหลักเซ ไม่ผมก็จะบอกพี่ว่าพี่ครับเกรดผมอาจจะไม่ค่อยดีนะไงพี่ก็เลี้ยงข้าวผมดูแลผมด้วยนะ โอ้ย แต่ว่าหาข้าวให้ผมกินด้วยนะ ได้เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินได้แต่ว่า ทำกับข้าวเป็นไหมก่อนหนึ่ง กินเองก่อนดีกว่า หาแฟนให้พี่ดิถ้าพี่เขาเป็นพี่เราหาแฟนให้เขาโอ้แอบลองเขาผ่านเลยนะ คำถามข้อต่อไป โอมอยากได้สัญญาอะไรจากพี่สิงโตอันนี้คือเหมือนกับสัญญาอันนี้คือจากในเรื่องปะ เอาเป็นน้องโอมกับพี่สิงโต อ๋อถ้าเป็นในชีวิตจริง ถ้าเราสัญญากับพี่สิงโตก็อยากได้สัญญาจากพี่สิงโตว่าพี่สิงโตก็จะเป็นพี่ชายที่น่ารักเป็นพี่ชายที่มีเมตตากับโอมตลอดไปครับเป็นพี่ชายที่ให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้คำแนะนำกับโอมตลอดครับเวลามีอะไรไม่สบายใจพี่สิงห์ก็จะต้องเป็นพี่ที่ดีในการให้คำปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจครับขอบคุณมากๆเลยครับ ก็เหมือนกับมัดมือชกว่าฉันจะต้องแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ถามว่าถ้า อ โอย่าง ม นี้ต อยาก ลอด ได้สัญญาผมอยากได้อะไร อ๋อโอเค เป็นสัญญาได้หรอ ก็คือบอกไว้เรียบร้อยแล้วว่าแบบยังไงก็คือต้องเป็นที่ปรึกษาแบบยาวไปจนถึงสมัยนู้นถ้าวันหนึ่งพี่เมธกับทันต้องจากกันความรู้สึกจะเป็นยังไง เอ้าช่างกล้าถามก็ต้องเศร้าสิครับ ทำไมถึงเศร้าแล้วอ่ะ เอ้าก็การจากลามันต้องเศร้าเป็นธรรมดาถูกปะ ใช่ หรือว่าไม่ว่าการจากลาแบบไหนมันเศร้าทั้งนั้นครับ ก็คง จาก คิด เป็น ถึง จากตย กันบ้างแหละ ออ เพราะว่าก็คนก็เคยอยู่ด้วยกันถ้าจากกันมันก็ต้องมีคิดถึงปะ ก็เจอกันมาเป็น10 ปีอะครับผมเลี้ยงต้อยมาตั้งแต่ตัวเล็กๆอะ ชอบเลี้ยงต้อย ก็คือเห็นหน้าปุ๊บหมายหัวไปเลยกาหัว เพราะว่าคุยได้คนเดียว เรื่องเก่งเป็นคำถามจาก Facebook บ้างพี่สิงห์ Facebook อ่า ถ้าพี่เมธต้องเลือกระหว่างเป็นผีอยู่กับทันตลอดไป หรือไปเกิดใหม่จะเลือกอะไร ตอบยาก ยากแพ้ยากจริงนะถ้าเป็นพี่เมธเหรอ ก็ถ้าเป็นไปได้ยากเนอะ เอาดิเรกชันแรกหรือว่าที่ได้รับมาตอนที่เป็นพี่เมธแรกๆคือ ถ้าเป็นพี่เมธพี่เมธต้องการไปเกิดก่อนที่จะได้มาอยู่กับทันสิ่งเดียวที่พี่เมธต้องการคือต้องการไปเกิดใช่ที่พี่กันเขาบอกว่าเองน่ะเป็นผีเองไม่ควรมีความรู้สึกรู้ไหมจำได้ยันไดอะล็อกกันสมัยนะฮะ ถ้าไปเกิดใหม่จะเกิดเป็นอะไร ถือว่าตอบไปแล้วเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าเป็นพี่เมธจริงๆในดิเรกชันแรกก็คืออยากไปเกิดใหม่นะฮะเชื่อว่าทันจะต้องเข้าใจไม่แน่อาจจะแบบเกิดมาเจอนี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนไปเกิดใหม่จะเลือกเกิดเป็นอะไรเหรอ
เป็นคนเถอะให้เกิดเป็นคนเถอะ คน จะ ที่แข็งแรง เป็นคนอ่ะดีอยู่แล้วจะให้ไปเกิดเป็นอะไรเป็นอะไรอีกเป็นหมาเป็นแมวอุ้ยเป็นคนดีๆอยู่แล้วไปเกิดเป็นคนเนี่ยแหละขอเกิดเป็นคนอีกชาติละกัน ไม่อยากไปเกิดเป็นแบบเทวดาอะไรอย่างงี้หรอ อันนั้นเขาไม่เรียกไปเกิด อันนี้เขาเรียก อ๋อ ยังไม่เกิดขึ้นไปอยู่บนฟ้าอยู่อันนั้นเรียกยังไม่เกิด อ่ะ ถ้าทันเป็นผี ถ้าทันเป็นผีเหรอ อืม ถ้าทันเป็นผีคิดว่าจะเป็นผีแบบไหน อันนี้ถามน้องโอม ผีแบบไหนดีนะ ผีจับหัวหรือ เฮ้ย อ๋อผมมือไปโดนหัวพอดีครับก็เลย โอ้ก็หัวเลย ผีแบบไหน ผีแบบไหนจ๊ะ ก็ถ้าเป็นผีและเลือกได้ก็อยากจะเป็นผีที่น่ารักแบบพี่เมธครับ โอ้ โอ้ ย ย ผีอะไรหน้าตาดีดี โอ้โหรับสิ่งบนปะเนี่ยพูดอย่างเงี้ย บอกเลยต้องทำบุญเยอะ ครับผม เราทำบุญเยอะไหม ๆเยอะมาก ไปต่อจ้ะ ถ้าอะไร ถ้าน้องโอมกับสิงโตเห็นผีจะรู้สึกยังไงและทำยังไง เวลาเราเห็นผีเราต้องรู้สึกยังไงเราต้องรู้สึกกลัวสิใช่ปะ กลัวผี ถูปะ ปะ ไม่ได้กลัวขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าโผล่มาในสภาพที่แบบเละเทะก็นิดนึงอ่ะ ไปทำแผลก่อนไหม อ่อนโยนจังวะน้องโอมอ่ะ ถ้าโอมเจอผีโอ รู้ ม สึกยังไง รู้สึกยังไง ไม่ชอบแบบตกใจอะถ้ามาแบบหันไปแล้วเจออย่างเงี้ยไม่เอาอะแต่ถ้าแบบจะค่อยๆเจอก็ได้แต่ว่า คือไม่เอาตกใจผมไม่ชอบตกใจแต่ผมไม่กลัวไง อ่า เปลี่ยนไหม แล้วถ้าสมมติเจอผีทั้งสองคนจะทำยังไง คือเจอพร้อมกันหรอหรือว่าอะไร เจอแยกก็ได้อ่ะ น้องโอมเจอผีพี่สิงห์เจอผีเนี่ยจะทำยังไง ทำไงอ่ะก็ไม่ทำไงก็คือถ้าเกิดว่าเราเห็นเป็นผีหรือเป็นผีเลย อ่า เละๆเลยเหรอ อ่า โอ้ ทำใจ ก็คงจะแบบว่า ก็คงยกมือแล้วก็บอกว่าไปทำแผลก่อนไหมอะไรเงี้ย จริงๆนะ คือถ้าจะขอส่วนบุญหรือว่าจะแบบมาปกติผีเขาจะขอส่วนบุญถูกปะ คือถ้าจะขออะไรแบบเนี้ยรบกวนมาให้สภาพดีนิดนึงอ่ะ ขอสภาพแบบสวยหล่อมาก็ได้ แบบพี่เมธอย่างงี้ป่ะ มาแบบหน้าตาดีแบบพี่เมธก็ได้อะแต่อย่ามา ไม่ถ้าหน้าตามาหน้าตาดีแบบพี่เมธอะผมเอามาเลี้ยงเลยนะ น้ำแดงวันละมื้ เรี อย นเก่งจ้ะ ก็คือถ้าเกิดว่ามาเละขนาดนั้นก็คงจะไล่ไปทำแผลก่อนอ่ะจริงๆนะ น้องโอมอ่ะ ผมคงยืนสวดมนต์ให้ตรงนั้นเลยครับ จะได้จบกันได้ตรงนั้น เขาตรวจตามทำไง ก็จะได้ส่วนบุญแล้วก็ไปครับนั่นแหละ ผีเขาไม่สวดตามหรือเปล่า หรอ ไม่รู้ไม่ได้เป็นผี ไม่รู้เหมือนกัน แล้วถ้าพี่เมธเนี่ย เป็นผีจีน อ่า ไม่เห็นกลัวพระเลย ไม่กลัววัดด้วย ไม่กลัวมันด้วย อยากให้เล่นซีนนั้นมากเลย ทำไม ชอบ พักก่อน ไม่ได้เหรอ ไม่เอา ราชนาอะไรอยู่นะ ข้อต่อไป ข้อต่อไป เฮียเจ๋งดื้อไหมคะ อันนี้ถามผมถูกไหม อืม ก็คืออธิบายชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็คือไดอะล็อกมีอยู่แค่เนี้ย แค่นี้จริงๆอ่ะ เป็นคำสั้นๆแค่เนี้ยไดอะล็อกกับพี่แอมแปร์กับองุ่นนั่นเอง สามารถขยายไดอะล็อกที่มีอยู่แค่เนี้ย ให้เป็นไดอะล็อกครึ่งหน้ากระดาษได้ โดยที่ผมไม่รู้ว่าตัวเองจะเข้าไปแทรกตรงไหนว่าแบบจะถึงคิวพูดหรือยังนะแล้วบทที่เคยเตรียมกันมาแล้วบทจะควรจะไปต่อตรงไหนอะไรเงี้ย ก็ถามว่าดื้อไหมก็ โอ้ย โอ้ยคือ ก็เลื่อนฉีดตัวเองตายก็น่าจะรู้ว่าดื้อไม่ดื้ออะฮะ มาต่อที่คำถามจาก Twitter ยัง จ้ะ ไม่หมดอีกอันหนึง อ่ะ เชงเม้งมีกี่ EP มี 8 8 EP ครับ8 EP ไป แปดยังไง 8 5 บวก 3 เป็น 8 อืม ตอนนี้ไปแล้วเท่าไหร่จ๊ะตอนนี้ EP เท่าไหร่จ๊ะ ตอนนี้ EP ที่3แล้วครับเหลืออีก5 EP 3 ใน3มุม ผิดนิ้วครับ 3ได้3 นี่ก็ได้ เออ หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ เออ ต่อที่ Twitter จ้ะคำถามจาก Twitter นะคะ เพลงในซีรีส์เพลงไหนที่พี่สิงห์ร้องได้บ้าง เพลงไหนบ้างอยากฟังเหมือนกัน ไม่รักก็บ้าก็ได้ท่อนฮุก ลองให้ฟังหน่อย ถ้าจะให้ร้องไม่รักก็บ้าร้องประกอบซีรีส์ดีกว่าไหม คน ลุกเลยนะ ก็พูดเอง5
4 3 ลองให้ขึ้นว่าไงนะ ถ้า ชาชาคีย์ไหนวะ ใครมีนะ ไม่ใช่ ใช่เราก็ร้องเพลงนี้ เขาอยากร้องเพลงก่อนสิ ฉันทำได้ขอเพียง เธอได้สัมผัสรักฉัน ไปค่ะ ฝันว่าเรานั้นได้เอ้ยคีย์ไหนอะ นั่น ฝัน ได้ ว่าเรานั้นได้รักกัน มากกว่าการแค่มองฉันผ่านไป อยากให้ความรักก็ตัวออกมาจะได้ไหมมันสูงอ่ะ ใครเริ่มคีย์เนี่ย ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อยากมีสักครั้งที่ได้บอกเธอ ว่าความรักฉันเป็นของเธอหมดหัวใจขอไป ก็คือขอไปเรียนก่อนได้ไหมล่ะ จ้าง500ร้องอีกรอบนึงแล้ว อุ้ยมีตังมานะ อัดฉีดเก่ง มาต่อจ้ะ ขอเวลาไปเรียนก่อนนะฮะ แล้วก็จะ cover เต็มเพลงใช่ไหมคะ ก็ดูก่อน เพราะว่าชอบเพลงนี้อยู่แล้ว จริงๆ เป็นคนที่ชอบเพลงของใช่ขอแบงค์แท็กยอมแล้วอย่ารีบสิอย่ารีบเราต้องไม่รีบจีเราต้องรอ มา ไหนนะถึงไหนเลย ทันรู้สึกยังไงบ้างที่มีเพื่อนเป็นเขียวเข้มแล้วก็ปรินซ์ ทันรู้สึกยังไงบ้างที่มีเพื่อนเป็นเขียวเข้มแล้วก็ปริ้น เอาจริงๆ ถ้าเป็นผมหนักใจนะ เฮ้ยแต่ถ้าตามตัวละคร2ตัวนั้นคือเพื่อนที่ดีมากเลยนะ เออ คือเพื่อนที่แบบ ถ้าดูจาก EP แรกเลยคือมาปลุกเรานะมาปลุกเราไปเรียนนะมันกระโดดทับเรามาเอากุญแจห้องเราไปด้วยเพราะรู้ว่าเรากุญแจห้องหายคือเป็นเพื่อนที่มีน้ำใจมาก แต่ว่าจะมีความโกะไม่ค่อยรู้เรื่องเด๋อๆหน่อยๆป่วนๆเด๋อๆนิดนึง หรอเอาจริงถ้าเกิดว่าผมต่อให้เพื่อนสนิทขนาดไหน ผมจะไม่มีทางให้กุญแจห้องเพราะผมถือว่าห้องเป็น แล้วมันมีความลับไง ความลับมันอยู่ในห้องใช่ไหม ผมถือ มัน ว่า ก็เลยให้กุญแจใครไม่ได้เนี่ย ผมถือว่าห้องเป็นพื้นที่ส่วนตัวมากๆบางทีเรานอนแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ย อยากไปนอนด้วยเลยอ่ะ ได้เหรอ คุณตำรวจคะเกิดเรื่องค่ะ ก็คือน้องมันอายุเกิน 18 แล้วไงทำอะไรก็ได้ไง ไปต่อจ้า ถ้าเลือกได้พี่เมธอยากตายจากอะไร อยากตายแบบไหน อยากตายแบบไหนเหรอ ตายจากการบ้าน อันนั้นพี่เมธหรือสิงโตครับ ถ้าไม่อยากตายได้ไหม อ่า ก็ ก็ไม่ตายหรอกกินเด็กเป็นอมตะปะ โอ้ยแต่พี่ กลุ่มเกลียด ถ้าเช็ดปากบ้างคิว ก็คือถ้าพี่เมธถ้าพี่เมธเลือกได้พี่เมธจะตายแบบไหน ไหลตายแล้วกันไม่เจ็บดี นอนตายไปเฉยๆอะไรเงี้ยครับผม นอนตายไป หลับไปเลย หลับไปเลยอยู่ๆก็หลับไปเลย อันนี้มีคนถามว่าพี่เมธทะเลาะกับเจ้าที่เรื่องอะไรคะ ก็เห็นจากในสเตตัสเป็นมุก ทะเลาะกับเจ้าที่ เม่นมุกมิง แล้วไม่มีใครบีบด้วยนะตอนนั้นก็คือเหมือนกับพี่ออฟปล่อยให้เล่นอิมพอไวส์ในซีนเอง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร เราก็เลยพิมพ์ไปว่าทะเลาะกับเจ้าที่ และหลายคนก็อยากรู้มากว่าทะ ซึ่ง เลาะอะไร ไม่คือเราไม่คิดว่าพี่ออฟจะแบบจะทีมที่ทีมตัดต่อจะเอาไปตัดแล้วก็แบบเห็นว่าแบบทะเลาะกับเจ้าที่ ก็คือเราไม่ได้คิดอะไรว่าเราทะเลาะเรื่องอะไรเรารู้แต่ว่าเราทะเลาะเจ้าหน้าที่นะ อาจจะอยากออกไปเที่ยวแต่เจ้าที่ไม่รับฝากไว้ว่าอย่าไปไหนนะห้ามดื้ออะไรอย่างงี้มั้ง มีอีกไหมจ๊ะ หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่น เกมอะไร เฮ้ย ส่วน เรารู้ เกมแล้ว ว่าสองคนนี้ชอบเล่นเกม เหยียบเท้าฉัน ขอโทษมา เกมก็คือ เดี๋ยวแอดมินจะถามคำถามทั้งสองคนนะคะ แล้วก็คำตอบจะอยู่ในกล่องนี้ ซึ่งทั้งสองคนต้องหันหน้าเข้าหากันก่อนค่ะ เอาหมอนออก ก็มองมา แล้วติดกันจ้าติดกันจ้าติดกันหน่อยจ้า นั่งยังไงผิด ขั้นตอนนี้ เหรอ เออ ถามจริง คำตอบจะอยู่ในกล่องด้านหลัง ของพี่สิงห์จะอยู่ด้านหลังน้องโอม ของน้องโอมจะอยู่ด้านหลังพี่สิงห์จะต้องทำอย่างนี้พี่แอดมินครับ โอ้ยากไปอีก ทำได้ ทำได้ ลองแล้ว โอ้โห ลองแล้วทำแล้วนี่คือแบบ เช็คด้วยว่าขายาวมาก ซ้อนไหมจ้ะ
อะไรไม่มีกลิ่นนะ โอ้โห ไม่ถอดรองเท้าถอดรองเท้า หอยยาก ยกไปเลยนะ ยกมาเลย โอมก็ไม่ได้สะอาดอะไรขนาดนั้น จริง อุ้ย อมถอยไปก่อนนะ ได้ คำถามก็คือจะอยู่ในซีรีส์เรื่องชิงเมง โอ้ย ได้อยู่ มีการวอร์มมีการวอร์ม เดี๋ยวจับใคร ต้องใช้ร่างกาย ใช่ไว้ กางเกงมันแน่นเหรอจ๊ะหนู ครับนิดนึงครับค่อนข้าง ตบเพลงเหรอ จะ โอ้แค่กดเดิมมีเอาจริง ได้อันนี้ก็ได้ เอาที่ถนัด โอเค เป็นจะคุยรุ่นช่องคำถามมันจะอยู่ในเชียงเมงเพราะถ้าเราดูจริงๆเราก็จะรู้นะจ๊ะเดี๋ยวทางบ้านช่วยได้นะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อ หมายถึงช่วย แล้วคือยังไงคือแข่งกันใครหยิบได้ก่อนคือชนะหรอ ใช่แต่นับเป็นข้อๆไปใครตอบได้ก่อน เปลี่ยน5 ข้อ อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าหยิบขึ้นมาปุ๊บเราไม่ใช่ก็ต้องหยิบ ก็ต้องหาจนเจอ จะเจอคำตอบนั้น ได้ คำถามข้อที่หนึ่งพี่เมธตายปีพุทธศักราชอะไรพศอะไร ฉันรู้ฉันจำได้ เออ แคปจ้า ใครได้ก่อนบอกเลยนะจ๊ะ ไม่ถูกไม่ถูก พี่ทำไมมีกระดาษเปล่าด้วยอ่ะ ก็เขาให้หาไง โอ้ อะไร จะตรงไหนไม่ถูกไม่แย่เขา เร็วจ้า ต้องเอาแค่2ตัวท้ายป่ะครับหรือว่า โอมเอาไว้ด้านในยกทีละอัน นี่ครับเจอแล้วครับ ถูกเหรอ 2540 ถูกต้อง ไม่แต่ผมทำไมของผมมันเป็น44อ่ะ มันมี14ก็มี2540ก็มี ไม่นอกนั้นมันเป็นตัวอักษรหมดเลย น้องโอมนำไปแล้วจ้า1 คะแนน อ่า พี่สิ่งไม่ต้องหาแล้ คว นให้ดีคนให้ไวถ้าคนได้ให้ล้านเงิน ไปข้อที่ 2 เลยจ้ะ ไม่แฟร์หยิบขึ้นมาอันแรกแบบ44แต่ ข้อ ตาย ที่สอง 40นี่หว่า ก่อนย้ายไปอยู่กับทันสีเสื้อพี่เมธตอนที่อยู่สุสานคือสี สี อะไร ฟ้าฉันเห็นแล้วเมื่อกี้ สีอะไรวะ ก่อนย้ายไปอยู่กับ เป็น เขา ตัวใหญ่ พี่เมธต้องรู้แล้วตอนเนี้ย เปียกเหรอ รู้แต่หาไม่เจอ พี่มี เฮ้ยเจอแล้ว สีเหลือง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  เจอก่อน สีเหลือง พี่สิงห์ชนะเวลา 1 เท่าแล้ว อุตส่าห์หลอกเนี่ยอุตส่าห์ หน้ามันไวมาก นึกว่าจะมีคนหยิบสีฟ้าขึ้นมาตอบผิด คำถามต่อไป ทันเห็นวิญญาณ พี่เมธเป็นสีอะไร โอ้โหตั้งแต่หามายังไม่เจอ อะไรเนี่ย สีอะไรนะจริงๆก็คือสีฟ้าแหละแต่ที่มันสี นี่ทำไมมันหายากจังเลยครับ เอ้ยเจอแล้ว2540 ไม่ใช่ ไม่ ต้องรู้แล้ว คำตอบ โอ้ย คำตอบข้อแรกคำตอบข้อแรก แพ้เปล่าเลยตอบผิด ไม่คำตอบข้อแรก น้องโอมชนะไปตัดสีแดงนะจ๊ะ อะไรจ้า คำตอบข้อแรก มันไม่ได้ไงพี่สิงห์โอ้โห 3 ข้อแล้ว 3 ข้อแล้ว มา อีก 2 ข้อ ตอนนี้น้องโอมนำ น้องโอมนำ2 คะแนน พี่สิงโต1 คะแนนนะจ๊ะ ทันออกกฎรูมเมทไว้กี่ข้อ เฮ้ย โอ้ย นี่เราเป็นรูมเมท นี่ครับ2,500 ไม่ใช่ กดอะไรเยอะจัง 2 ข้อ ไปไป มันหยิบเลขสอง 3ไม่ใช่หรอ 2 สอง 3หรือ2 สอง สองเท่าไหร่ 2 ข้อ 2 ข้อ ต้องเชื่อแอดมินนะแอดมินสำรวจมาแล้ว กฎข้อที่ 1 พี่ห้ามใช้สิทธิ์ความเป็นผีเกินความจำเป็น เพื่อนไม่ใช่พี่เมธ กดข้อที่ 2 บทข้อที่ 2 คืออะไร กฎข้อที่ 2 พี่ห้าม ไปไหน เที่ยวไปไหนพี่ต้องบอกผมก่อนเพราะถ้าเป็นไรพี่ผมจะต้องเป็นคนรับผิดชอบพี่ แล้วข้อที่ สามอ่ะ มันไม่มีไง หรอ เสียง แผลเก่ง เฮ้ยข้อสุดท้ายตัดสินแล้วจ้ะตัดสินแล้วนะคะเพราะว่าของสอง โอ้ยตอนนี้เสมอกันอยู่นะ ถ้าพี่เมธยังมีชีวิต ปีนี้ก็คือพุทธศักราช2562เดี๋ยวฟังก่อนโอ้โหปีนี้ปีพุทธศักราช2562พี่เมธอายุเท่าไหร่ โอ้โห โอ้ย44 เฮ้ย พี่สิงห์ตั้งอย่าโกงน้อง เฮ้ยเดี๋ยว ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะเดา สีแดงไอ้เมื่อกี้ ไม่ใช่โอ้ย พี่ช่วยผมด้วยมันมีแต่กระดาษเปล่า พี่ปองชนะจ้า เสมอ ไม่เกี่ยว ชนะ ก่อน จ้า ตอบข้อ 3 ได้ด้วยนะสีแดง
ไม่ใช่ โอเค สรุปก็คือพี่สิงห์ชนะไปนะจ๊ะใจในคอเนาะโอ้โห ยากไหมเกมยากไหม ก็คือ มันยากตรงปัญหานี่แหละครับ มันยากตรงปัญหาแล้วก็ตอน กระ เนี้ ดาย ษเปล่าใส่มาทำไม ทางบ้านก็หายใจกันไม่ออกแล้วนะจ๊ะ แอดมินใส่กระดาษเปล่ามาทำไมครับ อ้าวเกมนะจ๊ะ เหนื่อยเหนื่อย ว่ามีคนพิมพ์มาแอด อ่ะ แอดมิน ดู แอดมินเสียงใสจัง อยากเห็นหน้าแอดมินจังเลย ไม่มีใครพูดด้วย โอ้โห ไม่ใช่3เหรอ มีคนบอกไม่ใช่3เหรอ ไม่แต่จริงๆ ออกกฎเพื่อน 3นะ ไม่ใช่เหรอ ออกกฎเพื่อนหรือออกกฎ อย่า ออกกฎ แม่ พี่ ไปย้อนดูเอา ไม่สับอ๋อแต่ไม่เป็นไรถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ มาช่วยทันหาคำตอบได้ในเขามาเชงเม้งข้างๆหลุมผมครับ EP 2นะครับ ย้อนดูได้ในไลน์ทีวีนะครับ เก่งมากลูก แล้วถ้าเกิดว่ามี3ข้อก็แท็กด่าแอดมินได้เลยจ้า ไม่จ้า มันถูกแล้ว มันถูกแล้วจริง ไปต่อ ข้อที่1ข้อที่2 ยังค้างคา จำได้แล้วว่าผมทำ ยัง ให้ ค้างคาก ดข้อแรก พี่ง่ายไม่ซื้อความเป็นผีเกินความจำเป็นข้อสอง ถ้าพี่จะทำอะไรเลย ถ้าพี่ต้องบอกผมก่อนว่าผมคือผู้ปกครองพี่ผมต้องรับผิดชอบพี่ จริงๆพี่อยากดิ้นก็พอแล้วหมดแล้ว ว่ะ อุ้ย แต่ไม่เป็นไรไปหาคำตอบชัดๆได้ในเขามาเชงเม้งนะครับในไลน์ทีวี ขายเก่งชอบ อ่ะ ยังไงต่อจ๊ะ ความพิเศษ ความพิเศษของวันนี้ก็คือ แอนเรามีนิยายนะครับผมเขามาเชงเมงที่ข้างๆหลุมผมมาแชร์ด้วย มาแชร์นะ พิเศษยังไงน้องสนนี้ เพราะว่ามันมีลายเซ็นผมกับน้องโอมอยู่ จำนวน 10 เล่ม 5 เล่ม 10 ได้ผ่าน2ครับ น้องพูดผิด ไม่เห็นพี่แอดมินโชว์มือขึ้นมา2 คนก็เลยคิด ไม่ ว่า ไม่อันนี้ก็คือมีลายเซ็นสิงห์กับโอมอยู่นะครับผม เฮ้ยหล่น ซึ่งเราแจกยังไงจ๊ะ กติกาในการแจกของเรานั้นก็ ก็ คื คือ อ พูดสิค่ะ เราไม่ตีกับแอดมินแน่ๆครับหลังจบไลฟ์นี้เราผมจะไปตีกับแอดมิน ก็คือยังไงคะพี่สิงห์ เราจะโพสต์เกมลงทาง Twitter แล้วก็ Twitter ของ JMTV ถูกไหมครับผม เกมก็คือจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน เร็วๆแล้วเนี่ยเขารอเล่นแล้วเนี่ย ผมว่าจบไลฟ์เนี่ยผมจะไปตีกันจะให้ทุกคนนะครับ ช่วยทำมีมให้กับพวกเรา ก็คือเกมก็คือหลังจากจบไลฟ์เราจะโพสต์ใน Twitter GMTV จะมีเกมให้หาพี่เมธว่ามีพี่เมธกี่คน นึกว่าจะให้ทำมีม คือถ้าเกิดว่าจะให้ทำมีมอ่ะคงมีแต่มีมผมมันแหละ อ่ะ จะรอนับกันดี พี่เมย์จะอยู่กี่ที่กี่จุด ก็คือเดี๋ยวรอติดตามนะครับ Twitter ของ JMTV นะครับผมว่าเราจะเล่นเกมอะไรกัน แล้วเราจะแจกหนังสือนิยายผิดด้านหนังสือนิยายเขามาเชงเม้งที่ข้างๆหลุมผมนะครับผมเป็นจำนวน5 เล่ม ไปเลยนะคะ โดยมีลายเซ็นของผมแล้วก็น้องโอมอยู่ ทำไมต้องห้ามพลาดดูเขามาชิงมิงข้างๆลูกผมครับ ในตอนไลฟ์ครั้งที่แล้วที่เรามาไลฟ์ที่เนี่ย อ่า บอกไปแล้วว่าอันดับ1เลยคือมีผมอยู่ในนั้น แต่ว่าวันนี้เราจะให้คำตอบที่แตกต่างออกไป ว่า เพราะว่าพี่เมย์น่ารักครับ ใครบอกนะ อืม ผมบอกก็ได้ผม น่า บอกก็ได้ รัก ไม่เพราะจริงๆแล้วคุณจะไม่มีทางเห็นหรอกครับว่าสิงโตจะได้รับไม่มีทางรู้เลยว่าคุณสิงโตจะได้รับบทที่มันแบบมุงวิงกิ้งกองแก้วแบบนี้อีกเมื่อไหร่ แล้วก็เป็นซี ทำ รี มา ส์ จากไหนคำว่ามึงมีกิ้งอยากรู้ ไม่รู้อ่ะ มันแบบ เรารู้ สับ สึกว่ามัน สับ แบบ ประมาณ10 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วอะไรละของแก้ว 20ตั้งหาก อุ้ย หนักเลย ก็เป็นเรื่องที่จะได้เห็นมีมพี่สิงห์เยอะที่สุด แต่ตอนจริงๆตอนที่เราเล่นตอนที่เราแสดงเราไม่ได้คิดว่ามีมเราจะเยอะขนาดนั้นอ่ะก็ มีนะ เหมือน เอ้ยแรงมาก ขอดูหน่อยจ้า ขอเบิกหลักฐาน ไม่เอาสิ่งไม่ให้ดู ได้นะ อุ้ย ๆสู้ อุ้ยเขาบัฟกันน่ะ ทุกคน ได้นะได้นะเล่นแบบนี้นะ ไอ้ลูกไป เออ เป็นคนแค้นเหมือนกัน อ๋อ เหมือนเลยอ่ะเอาจริง ไหนลองทำดูดิ อ่ะ เหมือนลูกหมา แล้วเราทำแล้วพี่สิงห์ท หรือว่าอย่างนี้ก็ ำ ก็เหมือนนะ แล้วพี่สิงห์ท อ่ะ ำพี่สิงห์ เราไม่อายด้วยบอกเลยเอาถือ คือแบบพิน อ่ะขอดูออริจินอล
เหมือนมาก คนอะไรมันจะยังได้ขนาดนี้เนี่ย ดูดิ ไม่เอา สุดที่นี่ ลองเห็นไหม อยากเห็นออริจินอล1 2 3พี่สิงห์เร็ว ไม่ได้ โอ้ย มันไม่ได้สุดเท่านี้เลย อินเนอร์อะไรอยู่ตอนนั้น ไม่รู้อ่ะ น้องโอมทำได้ไหม ทำยังไงอ่ะ ไม่ได้เลย อินเนอร์อะไรอ่ะ ดิ พี่เอาจริงผมเป็นคนที่ทำสีหน้าชัดมาก พี่ แล้ว ทำยังไงอะ คอลลาเจนในหน้าจะหมดไปหมด ทำยังไงไม่เมื่อกี้พี่สิงห์ทำยังไงทำยังไง ก็ดึงปาก ไม่ ล เห็ ง นได้เลย ดึงปากลง เสียงอะไรหัวเราะมันหัวเราะย่อผมเลย ไหนสอนทำหน่อยทำให้ดูหน่อยทำยังไง ดึงมองเนี่ยดึงลงอ่ะ ทำให้ดูหน่อย มันต้องสอนกันด้วยเหรอการที่เบะปากเนี่ยเบะอีกน้องไม่ใช่อะไรหรอกน้องมันยังแบบคอลลาเจนยังเยอะอยู่อะคอลลาเจนเราแบบจะหมดหน้าไปแล้ว โอ้ยอย่า พี่ พยายาม พี่สิงห์ทำดิ ไม่เอา หลอกไม่สำเร็จ ก็ ข คือ อหล่อสักไลฟ์เถอะขอ นี่ หล่อแบบ ก็คือสามารถไปดูได้ที่ไหนคะ ในซีรีส์ ในซีรีส์นะครับ เขามาเช็งเม้งข้างๆลุมผมครับ EP 3 ครับ EP 4แล้วครับ ไม่มีเมื่อกี้ มีเมื่อกี้เห็นใน EP 3แล้วไม่มี เอาไม่ มันอยู่ในเบื้อง เอาเหรอ มันอยู่ในเบื้องหลัง งั้นก็ไปดูเช็งเม้งเลยละกันครับผม น้องโอมทำไมต้องดูต้องห้ามพลาดดูเขามาเชงเม้งข้างๆของผมครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผ่านไปแล้ว 3 EP และหลังจากเนี้ยที่เหลือเนี่ยแต่ละ EP รับรองว่ามันจะค่อยๆเข้มข้นมากขึ้นจริงๆ หลังจากที่เราผ่านมา 3 EP แล้วเราได้หลักฐานได้เบาะแส EP ละนิด EP ละนิด EP ละนิดมันจะค่อยๆเชื่อมโยงต่อไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต้องไปดูกันนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าพี่แม่เนี่ยจะค่อยๆฟื้นความทรงจำตอนที่ก่อนที่ตัวเองตาย ค่อยๆมา ค่อยๆมาแล้วว่าชีวิตเราผ่านอะไรมาบ้าง เราโดนอะไรมาบ้างอะไรอย่าง เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มนึกภาพอะไรออกและเริ่มเห็นมือคนและเริ่มอะไรอย่างนี้แล้ว สายตาพี่แม่เนี่ยก็จะเริ่มเศร้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆหรอเป็นเศร้าแล้วเหรอ ต้องไปรอ เป็นเศร้าแล้วเหรอตาพี่แม่อยู่อย่างเงี้ย ไม่เศร้าอันนั้นง่วงเพิ่งตื่นแล้วมาถ่ายง่วง อย่าบอกเขาสิ เอ้า รู้หมด อ่ะ ดู บอกเลยว่า ก็คือถ้าขนาดเนี้ยหยิบสคริปต์ขึ้นมา ได้ครับ ไม่ก็อยากจะบอกให้ว่าอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยข่าวมาเชงเม้งข้างๆหลุมผมครับ ทุกวันพฤหัสบดี 2 ทุ่มบนไลน์ทีวีเท่านั้นนะครับ ดูสดพร้อมกันนะคะ ครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องดูสดพร้อมกัน เพราะว่าเราจะได้ติดแฮชแท็กแล้วก็มาพูดคุยกันได้ ซึ่งแฮชแท็กของเรานะคะ ในวันที่ออนแอร์เนี่ย เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยว จะบอกในวันที่ออนแอร์อีกทีหนึง ครับ นะครับ ว่าวันนั้นจะใช้อะไรดี เพื่อที่จะอัปเดตแฮชแท็กเรื่อยๆ ได้เข้าไปดูแฮชแท็กบ้างไหม เข้า ดูเป็นคนที่เข้าไปดูแฮชแท็กนะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าที่เราเล่นไปเนี่ยมันโอเคไหม เพราะว่าตอนเราถ่ายอะเรารู้สึกว่าเราเล่นเยอะ เราเล่นแบบน้อยไปหรือเปล่า หรือว่ามันโอเคหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยอย่างตอนที่เราร้อนเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะตลกหรือว่าอะไร แต่พอตัดมันตลกมากเลยนะว่าอยู่ไปอยู่อย่างเงี้ย เราร้อนนั่นน่ะ อืม ก็เป็นอันนั้นน่ะเราบางทีเราก็อยากรู้ว่าตกลงที่เราเล่นไปมันดีไหมมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ โอเค ครับผม อาฝาก ครับก็ฝากนะครับเขามาเช็งเม้งข้างๆหลุมผมครับทุกวันพฤหัสนะครับ2 ทุ่มบนไลน์ทีวีเท่านั้นนะ บนไลน์ทีวีเท่านั้นครับบนไลน์ทีวีเท่านั้นครับบนไลน์ทีวีเท่านั้น ครับผม อ่ะ อีก5 ตอนแต่ว่าอีก5 ตอนเป็น5 ตอนที่รับรองว่านั่นแหละครับอย่างที่พูดไปตอนแรก เสียงซอมาแล้วนะ บอกแสมาแล้วนะ เสียงซอถ้าคุณยังไม่เข้าใจว่าเสียงซอคืออะไร ให้ไปสังเกต EP ที่3ดีๆนะครับ ครับ ว่ามันจะมี ผม ช่วงที่มีเสียงซอ โคนันทำกับ แล้วเราสัญญากันทำไมอะไรยังไงนั่นแหละ สัญญาแบบภาพสวยมากบอกลำตรง อ่ะ ครับ ให้แคปเลยค่ะ นิ่งๆ แคปจ้า ต้องมอง มอง แคปแคปจ้าขออีกท่าหนึ่ง ท่าไหน อะไรก็ได้ ให้ทางบ้านเขาแคปหน่อย มาพี่เมธมาเซลฟี่กัน โอ้โหมืดไม่เอาพี่เล่นหน้ามืด อีกท่าหนึ่ง1 2 3 ไอ้ เอาช้ำๆจ้า ทิมตาอมทิมตา ไปแล้วนะทุกคน วันนี้ก็จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากอีกรอบเขามาชิงเมงข้างๆหลุมผมนะครับ วันพฤหัส2 ทุ่มบนไลน์ทีวีเท่านั้นนะครับ พี่เปิดเพลงน้อง
อุ้ย เฮ้ย ใช่วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันเกิดโอม ไป Happy birthday to you เออ Happy birthday to you เออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you และคนเก็บและ พี่ไม่สงสารคนเก็บเลย บ๊ายบายครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ คนเก็บก็คือ ขอบคุณนะครับ น้องโอมนะจ๊ะ ผมเองแหละครับ เดี๋ยวมาช่วยเก็บกัน